ถหนึ่งคันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อคนทุกคนสวัสดีครับ KSL Riding Skill มาพบกับทุกท่านวันนี้ผมเขมรัตน์ สุธรรมวาทครับมาพร้อมกับรถจักรยานยนต์คันนี้ Kawasaki KLX 230รหัสต่อท้าย SE ABS ครับ Kawasaki KLX 230นะครับด้วยขนาดความจุเดียวเนี่ยเขาก็มีช้อยให้เลือกนะครับตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะครับถ้ายังจำกันได้ตอนนั้นก็จะมีรุ่น Standard ที่เป็นโชคหัวตั้งแล้วก็จะมีรุ่น SE นะครับที่เป็นโชคหัวกลับแล้วก็รุ่น R นะครับที่กึ่งรถแข่งนะอันนั้นก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆทางฝุ่นเป็นอย่างดีนะครับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้จริงๆแล้วกระแสไม่ได้สาหายไปไหนแต่ว่ามันมีปัจจัยในเรื่องของราคาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหลังจากที่ราคาขยับปรับเปลี่ยนไปนะครับจนกระทั่งถึงตัวเนี้ยถือเป็นเจนที่2แล้วของ KLX 230นะครับสังเกตง่ายๆก็คือไฟหน้าเขารุ่นแรกก็จะเป็นไฟหน้าใหญ่ๆนะครับนี่อันนี้เจน2เนี่ยจะเป็นไฟหน้า LED นะครับเขาก็จะหน้าหล่อแบบนี้มาเลยนะครับแต่เขาก็มาพร้อมกับการปรับราคาที่มันขยับขึ้นมานะครับจนกระทั่งล่าสุดนะครับกลางปี 2025 เนี่ย Kawasaki Motor Enterprise ประเทศไทยจำกัดนะครับก็ได้มีการประกาศปรับราคาอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นการเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่มากด้วยการปรับราคาลงนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะ KLX 230 SE เนี่ยจากราคา 154,000 บาทปรับลงเหลือเพียง 129,900 บาทนะครับซึ่งแต่ละรุ่นจะราคาไม่เท่ากันนะเดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งว่าแต่ละรุ่นเนี่ยลดลงมาเท่าไหร่แต่อยู่ใกล้ๆเคียงกันเลยแล้วก็รุ่นนี้พิเศษตรงที่ว่านี่เห็นไหมด้านท้ายรถเขาจะมีแหลกท้ายสำหรับมัดของมาให้ด้วยอันนี้สำหรับคนที่ตัดสินใจซื้อในเดือนมิถุนายน 2568 เป็นต้นไปเนี่ยสามารถแลกซื้อได้นะครับจากราคาเต็มเนี่ย 4,300 บาทสามารถที่จะใช้สิทธิ์แลกซื้อพร้อมกับการออกรถได้เลยในราคาเพียง 990 บาทตรงรุ่นแข็งแรงนะครับอันนี้สามารถอะแดปเพิ่มเติมได้เยอะแยะมากมายสายเดินทางพลาดไม่ได้ครับแนะนำว่าต้องจัดมาเข้าในเรื่องของเนื้อหาเนาะเพราะว่าผมเองก็ได้รับโอกาสอันดีจาก Kawasaki ตั้งแต่แรกตั้งแต่โมเดลเนี้ยเข้ามาในประเทศไทยเลยก็คือผมได้มีโอกาสเข้าไปขับขี่ในวันเปิดตัวและหลังจากนั้นนะครับผมก็มีโอกาสพาเขาได้บุกตะลุยล่าถ้วยรางวัลในสนามแข่งมาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ผมได้อยู่กับเขาแบบลึกๆแล้วเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นรถที่เหมาะจะบอกว่าเหมาะดีกว่าคือถ้าจะเอาพีคไปเลยเนี่ยถามว่าจะแรงสุดไหมมันก็มีแรงกว่าถ้าจะเอาเบาสุดไหมมันก็มีเบากว่าถ้าจะเอาเทคโนโลยีล้ำไหมมันก็มีล้ำกว่าแต่ KLX 230ในทุกรุ่นนะมันคือการปรับส่วนผสมของสเปคแต่ละอย่างให้มันพอดีกับการขี่ที่แบบว่ารู้สึกว่ามันไปไหนก็ได้มันพาไปได้ทั้งเรื่องของการเดินทางทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวรวมไปถึงเรื่องของการไปปรับอัปเกรดเพื่อใช้ในการแข่งขันมันก็สามารถเป็นไปได้จากพื้นฐานเครื่องยนต์และแชสซีของโมเดล KLX 230 ตัวนี้นะครับรายละเอียดของเครื่องยนต์ก็จะเป็นสูบเดียว4จังหวะ Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศอันนี้บางคนก็ตั้งข้อสังเกตนะคือจะมีคนพูดให้ได้ยินเยอะมากว่าทำไมรถเสียงเครื่องมันดังจังมันผิดปกติไม่มันจะพังหรือเปล่าขี่แล้วมันยังไงมันสตาร์ทเครื่องนี่กักดังมาให้ได้ยินแบบชัดมากนะครับอันนั้นก็เป็นปกติของเครื่องยนต์4จังหวะแต่คันเนี้ย4จังหวะที่ระบายความร้อนด้วยน้ำกับระบายความร้อนในอากาศก็จะให้เสียงไม่เหมือนกันอีกเพราะว่าเครื่องยนต์ที่มันถูกหล่อด้วยเสื้อสูบที่มันเป็นมีน้ำล้อมอยู่เนี่ยมันก็จะถูกเหมือนมีกำแพง2ชั้นมันก็จะซับเสียงไว้ได้ชั้นหนึ่งนะครับแต่ KLX 230เนี่ยสังเกตดูที่เสื้อสูบเขาที่เครื่องยนต์นะมันจะมีครีบเป็นชั้นอยู่เต็มไปหมดซึ่งครีบเนี่ยมันจะทำหน้าที่ระบายความร้อนและเมื่อมีเสียงเครื่องยนต์ข้างในเนี่ยเสียงมันจะกระทบไอ้ครีบแต่ละชั้นเนี่ยเพิ่มความดังเข้าไปอีกนะมันก็เลยทำให้หลายคนหลอนนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ก็เป็นที่พิสูจน์ทราบกันไปแล้วแหละว่ามันไม่ได้มีผลเสียอะไรมันเป็นเรื่องปกติของเครื่องยนต์นะครับที่มีชิ้นส่วนการทำงานเยอะๆนะครับแล้วถามว่าทำไมKawasakiถึงยังใช้ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศอยู่นะครับมันก็มีประโยชน์หลายอย่างนะมันมีน้ำหนักที่เบากว่าจากชิ้นส่วนที่มันไม่ต้องมี1แผงระบายความร้อน2ท่อสายน้ำหล่อเย็น3กระปุกน้ำ4น้ำหล่อเย็นที่มันจะต้องวนอยู่ในระบบเข้าไปอีก
นะครับมันตัดชิ้นส่วนที่ใช้ในระบบระบายความร้อนออกไปได้หมดเลยซึ่งนอกจากเรื่องของการดูแลรักษาที่เราจะต้องหมั่นมาคอยดูระดับน้ำต้องทำความสะอาดครีบอะไรแล้วเนี่ยในเรื่องของการใช้งานนะมันยังลดภาระความเสี่ยงเรื่องความเสียหายด้วยอย่าปฏิเสธนะว่าพี่ไทยซื้อรถสไตล์นี้มาไม่เอาไปลุยไม่เอาไปบู๊ไม่เอาไปแข่งมีนะแต่คงน้อยแหละนะครับส่วนใหญ่จะซื้อมาแล้วก็เอาไปบู๊กันนะครับพวกสายบู๊สายดันมันก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะล้มซ้ายทีล้มขวาทีรถที่มีหม้อน้ำก็ลุ้นเอาโดยครั้งที่ล้มว่าฟาดไหมแตกไหมรั่วไหมหม้อน้ำนะแต่ถ้าเป็น KLX 230เนี่ยตรงเนี้ยหมดห่วงไปเลยด้วยคุณสมบัติของการระบายความร้อนด้วยอากาศนี่เองเจาะลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ผมสัมผัสได้ตั้งแต่เมื่อตอนที่ไปขับขี่เปิดตัวเนี่ยโฉมไฟหน้า LED เนี่ยก็เราก็รู้สึกว่ามันหล่อขึ้นอ่ะมันสีสวยปรับนู่นนี่นั่นมาอะไรโดยเฉพาะรุ่น SE เนี่ยผมบอกเนี่ยคือแบบมันปรับเยอะมากหล่อกระชากมากกว่าโมเดลแรกแบบหลายเท่าตัวนะครับส่วนเครื่องยนต์เนี่ยผมมองเผินๆมันก็เหมือนเดิมนี่หว่ามันก็จะมีอะไรอ่ะไม่น่าแตกต่างมั้งแต่พอได้ไปขี่จริงๆมันคือการปรับปรุงภายในที่แบบว่าอะไรที่เป็นข้อด้อยของเขาอะโดนปรับใหม่เนียนกิ๊บเลยไม่ว่าจะเป็นการดันรอบที่ได้ลึกกว่าเดิมที่สามารถที่จะต่อเกียร์ได้เนียนขึ้นนะครับชุดเกียร์กับคลัตช์ส่งกำลังเข้าเกียร์นิ่มคลัตช์เบามันถูกใส่ใจและพัฒนามาใหม่อย่างแท้จริงอีกเคสหนึ่งคือในเรื่องของรอบเดินเบาที่หลายคนเจอว่าทำไมรอบมันสูงจังมันหึงนู่นนี่นั่นซึ่งตรงเนี้ยก็ถูกปรับไม่ได้หายไปนะครับไอ้เรื่องที่ว่าเวลาเราคืนคันเร่งหมดแล้วรอบมันค้างอยู่หน่อยนึงเนี่ยมันไม่ได้หายไปนะยังคงมีอยู่แต่ว่าน้อยลงเท่าที่ผมลองขี่มาเนี่ยผมคิดว่ามันถูกปรับให้อยู่ในย่านของรอบเครื่องที่มีอัตราการตอบสนองคันเร่งที่ดีเอาไว้นึกออกไหมว่าเวลาเราบิดคืนคันเร่งหมดแล้วถ้ารอบมันหล่นลงไปจนถึงเดินเบาแต่ว่าเครื่องยนต์ลูกนั้นเนี่ยไม่สามารถให้กำลังแรงบิดที่ดีตั้งแต่รอบต่ำขนาดเดินเบาได้เนี่ยปัญหาคืออาการรอรอบนะครับฉะนั้นเนี่ยรอบที่มันคายเนี่ยมันคือรอบที่เราสามารถที่จะเปิดคันเร่งแล้วรถตอบสนองต่อเนื่องได้ทันทีตอบโจทย์การใช้งานเพื่อที่จะให้เราขับขี่กันได้อย่างสนุกสนานเป็นรายละเอียดของเครื่องยนต์ที่ได้ปรับปรุงมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงหน้าตาของเจเนอเรชันที่2นี้แล้วนะครับจะเป็นระบบคัทที่เป็นกลไกไม่มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับเป็นอะไรที่เบสิกมากๆแล้วก็ดูแลรักษาได้ง่ายมากๆแต่ละจุดของการเข้าถึงเนี่ยจะสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นหัวเทียนเป็นฝาครอบวาล์วเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องอะไรพวกเนี้ยรวมไปถึงเรื่องของกรองอากาศที่ผมถือว่าเป็นไม้เด็ดของเขาเลยนะดูแลได้ง่ายและมีอายุการใช้งานได้นานและเขาใช้เป็นกรองแบบฟองน้ำอ่ะมันสามารถที่จะซักล้างทำความสะอาดแล้วก็นำมาใช้ซ้ำใช้ใหม่ได้หลายครั้งนะครับอันนี้มันตรงจริตมากกว่าการที่เราจะไปใช้กรองแบบกระดาษหรือแบบครั้งเดียวทิ้งอันนี้ก็เป็นเรื่องของความคุ้มค่าในระบบของเครื่องยนต์นะครับระบบส่งกำลังนะครับก็จะเป็นเกียร์6สปีดเอาจริงๆแล้วแรงบิดในรอบต่ำเขาอะไม่ได้แย่นะออกจะดีด้วยซ้ำไปเพราะว่าลักษณะนิสัยของเครื่องยนต์ลูกเนี้ยเป็นรถแรงบิดครับไม่ใช่รถรอบเรื่องของความเร็วท้ายความเร็วตีนปลายอย่าไปคาดหวังแต่ถ้าเอามันมาใช้ที่ความเร็วต่ำถึงปานกลางการใช้แรงบิดในการไต่ปีนบุกตะลุยมันคือพระเอกคนหนึ่งเลยยังไงเขาก็คือ Dual Purpose นะครับหรือรถ2ประสงค์สำหรับการใช้งานบนถนนก็ได้นอกถนนก็ได้ KLX 230นะครับจะบอกว่าเขาเกิดมาเพื่อการเป็นรถ Dual Purpose ที่ค่อนไปทางลุยนะครับจะสังเกตจากเฟรมที่เป็นเหล็กไฮเทนไซด์นะเขาจะออกแบบจากเหล็กท่อที่เป็นสี่เหลี่ยมที่มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ดีไซน์ให้มีความแคบของบอดี้ตัวรถสวิงอาร์มขนาดใหญ่ถังน้ำมันซุกอยู่ระหว่างเฟรมเบาะเรียวยาวนะครับเกือบจะตัดตรงเลยทีเดียวเวลานั่งลงไปอันนี้เป็นมิติของรถสไตล์ลุยในยุคใหม่แล้วนะครับฝาถังเป็นฝาถังแอร์เพลนนะเนี่ยดีไซน์ทั้งตัวเนี่ยมันออกแบบให้แคบบางนั่นทำให้มันเป็นรถที่คล่องตัวที่สุดในบรรดารถสไตล์ Dual Purpose ที่มีขายในบ้านเราตอนนี้นะครับ
ถ้าต้องการรถที่คล่องตัวกระชับเล็กเบา KLX 230คือตัวเลือกในลำดับต้นๆนะครับมาดูในเรื่องของช่วงล่างกันบ้างช็อคอัพอันนี้เป็นการวางตำแหน่งของ Kawasaki เองว่าโมเดลที่ต่อท้ายด้วย SE เนี่ยของท่วมเลยนะครับ SE เนี่ยที่เห็นนะได้แฮนด์การ์ดมาอันและรุ่นอื่นไม่มีนะได้โชคหน้าหัวกลับรุ่นอื่นเป็นหัวตั้งอยู่เลยนะได้ดิสหน้าจานโต265มิลนะครับถ้าเป็นตัวสแตนดาร์ดเป็น240มิลเองนะเล็กกว่านี้ได้กันแข็งเป็นพลาสติกให้มาเลยข้างเฟรมมีกันเฟรมถลอกให้มาอีกได้เยอะกว่าเขาทุกอย่างเลยนะครับและเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ให้มาด้วยคือระบบเบรก ABS ครับเป็นมาตรฐานที่ให้มาก่อนที่จะมีกฎหมายกำหนดใช้ในประเทศไทยซะอีกนะครับซึ่ง ABS ของ KLX 230 SE สามารถปิดการทำงานของ ABS ล้อหลังได้เวลาเราติดเครื่องนะนี่มันจะมีไฟสีส้มโชว์อยู่แบบนี้นะครับก่อนที่รถจะออกแต่พอรถออกไปแล้วมันจะดับนะไม่ต้องตกใจมันจะเช็คเตือนทุกครั้งเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับแต่ถ้าเราต้องการปิด ABS นะครับให้เรามาที่สวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายมันจะมีปุ่มสีแดงๆให้เรากดค้างไว้นะครับเดี๋ยวลองกดดูนะแล้วไฟเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับ1 2 3มาแล้วครับเห็นไหมมันจะมีไฟอีกอันนึงขึ้นมานะครับแล้วไฟเนี้ยมันจะติดสว่างตลอดเวลาที่ขี่นะครับเตือนว่าตอนนี้คุณปิด ABS ที่ล้อหลังอยู่ย้ำว่าเราปิดได้เฉพาะล้อหลังนะครับส่วนการจะกดยกเลิกนะครับกดยกเลิกเราก็มาปุ่มสีแดงอีกทีนึงนะครับกด1ครั้งแล้วปล่อยหายไปแล้วถามว่า ABS ให้มาทำไมรถสไตล์เนี้ยให้มาทำไมมันไม่จำเป็นล็อกนะครับหนึ่งแหละคือเรื่องกฎหมายเพราะว่ายังไงซะรถสเปคเนี่ยมันต้องจดทะเบียนใช้บนถนนอยู่แล้วฉะนั้นกฎหมายเนี่ยเขาบังคับนะครับว่าจะต้องมีระบบเบรกที่ติดตั้งระบบป้องกันล้อล็อกตายมาให้ด้วยนะครับซึ่งก็จัดไปเลย2 channel ทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับคงบังคับให้ใช้ ABS ที่ล้อหน้าเอาไว้นะครับแล้วตัดการงานของ ABS ที่ล้อหลังเหตุผลนะครับคือการล้มของรถส่วนใหญ่มาจากการลื่นถลายของล้อหน้าและถ้าเราเบรกเต็มที่โดยที่ล้อหน้ามันไม่ล็อกไม่ลื่นรถจะไม่ล้มผมขี่รถวิบากมา 20-30 ปีผมก็ไม่เคยสนใจเลยว่ามันจะต้องมี ABS นะครับในจังหวะที่ไหลลงเขาในจังหวะที่อยู่บนพื้นลูกลังหินคลุกลื่นๆเนี่ยแทนที่มันจะล็อกแล้วถลายให้เราแก้มันกลายเป็นว่ารถไม่เซเลยครับแล้วกดไปเต็มที่เลยรถเนี่ยมันจะค่อยๆชะลอความเร็วลงแต่รถไม่ล้มและไม่เซด้วยอันนี้อยากให้เปิดใจสำหรับใครที่ยังรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นถ้าเราไม่ใช่สายลุยประเภทแข่งขันเลยจริงๆจังๆนะผมว่ายังไงมันก็ยังมีประโยชน์นะ ABS เนี่ยแต่การมีของ ABS นะครับมันก็ทำให้เพิ่มชิ้นส่วนเข้ามาด้วยนะครับทำให้รถคันนี้นะครับ KLX 230 SE ABS เนี่ยจะมีน้ำหนักที่มากกว่ารุ่นสแตนดาร์ดอยู่3กิโลนะครับกลับมาที่คอนเซปต์ของรหัส SE แต่ไหนแต่ไรตั้งแต่รุ่นแรกเลยเขาจะให้ช็อคอัพแบบหัวกลับมาครับในโมเดลแรกเนี่ยยังเป็นหัวกลับที่ผมยังรู้สึกว่ามันรถเมืองนะมันยังไม่ใช่รถลุยแต่ในโมเดลนี้ในโฉมนี้โฉมหน้าหล่อเนี่ยมาใหม่แบบถอดด้ามเลยเป็นช็อคอัพหน้าของโชว่าครับกระบอกสีทองสวยมากแล้วก็หัวโชคล่างนี่แบบทำมาอย่างดีดูแพงไปเลยจัดมากับชกหลังเดี่ยวนะครับพร้อมกระเดื่องได้ถูกเซตการทำงานมาหลังจากที่ได้ลองขับขี่เปรียบเทียบกับตัวสแตนดาร์ดแล้วคาแรคเตอร์ของ SE ยังคงเป็นรถถนนมากกว่านะครับจากอะไรจากน้ำหนักตอนหน้าของรถเดาไม่ยากโชคนี่แหละมันหนักกว่าตัวหัวตั้งของสแตนดาร์ดนะครับฉะนั้นเวลาที่เราเข้าไปบังคับจับจูงหรือขับขี่ความเร็วต่ำเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าแฮนเดิลของตัว SE เนี่ยจะมีน้ำหนักในการบังคับมากกว่าตัวสแตนดาร์ดที่เบาและไวกว่า2การทำงานคือความตึงความหนืดของช็อคอัพหน้าเนี่ยเขาให้มาหนืดมากกว่าสแตนดาร์ดซึ่งความหนืดความหนึบเนี่ยมันเป็นคาแรคเตอร์ของรถถนนและลดความเร็วและมันก็เลยทำให้ผมก็ยังคิดว่าเมนหลักในการใช้งานของรุ่น SE เนี่ยก็ยังอ้างอิงเรื่องของการใช้งานออนโรดมากกว่ารุ่นสแตนดาร์ดนะครับแล้วถามว่าพอมาลุยเป็นไงบ้างผมชอบนะโดยเฉพาะการขี่ด้วยความเร็วสูงช็อคอัพที่ดูว่าแข็งเนี่ยพอเจอการกระแทกแรงๆไวๆเนี่ยมันกลายเป็นพอดีสำหรับผมนะความรู้สึกผมรู้สึกว่าการเก็บรายละเอียดของพื้นผิวขรุขระประเภทลุยหินลอยตะปุ่มตะป่ำต่อเนื่องอะไรพวกเนี้ยพอเราขี่ด้วยความเร็วระดับหนึ่งเนี่ยมันกับเซฟในเรื่องของความมั่นคงหน้ารถได้ดีมากๆ
ส่วนด้านหลังหายห่วงอันเนี้ยต่อให้เป็นช็อคอัพเดี่ยวที่ปรับอะไรไม่ได้เลยนอกจากพรีโหลดสปริงแล้วเนี่ยเซตอัพเดิมๆแอบกระซิบว่าผมเคยเอาไปใช้แข่งมาแล้วเฮ้ยมันเอาอยู่โชคหลังเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเซตอะไรแตกต่างกันยังไงบ้างนะแต่ว่าเท่าที่ได้ลองดูเนี่ยขี่คนเดียวอ่ะท้ายโด่งไม่ยุบนะครับนั่ง2คนเหลือใครที่เอาไปใช้แล้วมีสัมภาระเยอะๆหรือมีผู้โดยสารซ้อนท้ายบ่อยๆเนี่ยผมบอกเลยเซตเดิมของ230 SE เซตค่ามาเผื่อสำหรับภาระเหล่านั้นของท่านแล้วครับ power กำลังเป็นยังไงอัตราเร่งดีสมตัวเรียกว่าดีสมตัวดีกว่าเพราะว่ามันถูกเอาไปเปรียบเทียบบ่อยมากกับต่างค่ายซึ่งในพิกัดของเขาเนี่ยเขาทำได้ดีในระดับที่ไม่ได้อืดอาดมีอัตราเร่งเอาตัวรอดได้มีแรงบิดให้ยกล้อข้ามอุปสรรคแบบไม่ต้องไปโมดิฟายอะไรนะครับเนี่ยมันสามารถที่จะคอนโทรลอะไรตรงนี้ได้ซึ่งแค่นี้พอไหมสำหรับการใช้งานทั่วไปผมบอกเลยว่าเกินพอนะครับส่วนความเร็วที่ผมใช้ขับขี่นะทางดำนะความเร็วประมาณ100เนี่ยไปได้เรื่อยๆเลยนะครับไม่ต้องไปดันให้มันท็อปสปีดที่120อะไรพวกนั้นหรอกอีกรายละเอียดหนึ่งที่ในรุ่น SE นะครับให้มาแตกต่างจากในรุ่นอื่นนะก็คือ handle bar ของ SE เนี่ยให้มาเป็นแฮนด์โตนะครับคือไดมิเตอร์ของแฮนด์เขาจะมีไซส์ที่ใหญ่โตกว่าในรุ่นอื่นและจะเป็นแฮนเดิลแบบไม่มีบาร์คาดด้านบนนะครับฉะนั้นหน้าตาของแฮนเดิลเขาเนี่ยก็จะดูแปลกๆแตกต่างจากคนอื่นแบบชัดๆเลยนะครับส่วนสเปคของชิ้นงานอย่างอื่นที่ KLX 230ให้มาแบบดีเลยอ่ะดีกว่าชาวบ้านเขาเลยแหละในทุกรุ่นของตระกูลนี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเท่าที่ผมเห็นนะวงล้อครับให้ไปดูนะที่ของ KLX 230ทุกคันเลยนะครับล้อที่ติดรถมาจากโรงงานเนี่ยมันตอกไว้ว่าเป็นExcel Rim นะครับเป็นยี่ห้อ Excel ที่ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นของแต่งที่โอ้โหใครที่อยากสุดจะต้องหามาใส่รถตัวเองให้ได้ตอนนี้ KLX 230ให้ Excel มาตั้งแต่โมเดลแรกที่เปิดตัวนะไม่ได้เพิ่งให้นะเนี่ยให้ของดีมาเลยนะครับเป็นวงล้อที่พร้อมสำหรับการลุยด้วยเพราะว่านอกจากรูที่เอาไว้สำหรับการสอนลมของยางในแล้วเนี่ยเยื้องไปอีก4ซี่ลวดนะครับเราจะเห็นจุกยางติดอยู่ที่วงล้อตรงนั้นคือรูที่เผื่อไว้สำหรับการติดตั้งริมล็อกในกรณีที่เราอยากจะใส่ยางดอกวิบากเพื่อการลุยแบบหนักๆครับส่วนของไฟส่องสว่างนะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับส่วนที่เหลือยังคงเป็นหลอดไส้อยู่นะครับข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับไฟหน้าที่เป็น LED สว่างทันสมัยแต่ไฟที่เป็นหลอดไส้มันง่ายในเรื่องของการที่เราจะแมนเทนแนนซ์ปรับเปลี่ยนเวลาที่มันชำรุดเสียหายเวลาซ่อมจะได้ไม่ต้องหนักตังค์ครับมาถึงฟีลลิ่งของการขับขี่กันบ้างนะครับ KLX 230 SE ผมสูง165ขย่ง แต่ความง่ายของการขึ้นคล่อมขี่ก็คือรถเข้าบางแล้วน้ำหนักเวลาจับถือจูงเนี่ยมันไม่หนักครับมันเบานะครับความเบาและความบางของรถมันทำให้เราเข้าหารถและคล่อมขี่ได้ง่ายมากๆนะครับแฮนเดิลบาร์ที่ให้มานะครับตัวนี้จะเป็นแฮนด์ที่ออกจะเกือบตรงนะฉะนั้นเวลาที่จับแฮนด์เนี่ยเราจะกางแขนได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็เบาะนั่งก็จะมีฟองน้ำที่เป็นฟองน้ำเนื้อแน่นและด้วยความที่ความสูงของเบาะเขาเกือบเท่าฝาถังเลยเนี่ยมันทำให้เวลาที่เราจะบังคับแฮนเดิลบาร์จะบังคับเลี้ยวทำได้ง่ายมากนะครับคือนั่งตรงไหนตัวมันไม่ค่อยไหลมาข้างหลังอันเนี้ยเป็นคีย์พอยต์หนึ่งสำหรับการขับขี่นอกถนนเหมือนกันนะครับแล้วก็มีอันนึงที่ผมรู้สึกว่าแฮปปี้มากๆก็คือกระจกมองหลังเป็นทรงกลมเหมือนเดิมแต่เป็นก้านสั้นและเป็นไม่กี่รุ่นนะเท่าที่ผมเคยทดสอบรถมาก็คือเขาเป็นกระจกที่มันกว้างน้อยกว่าแฮนเดิลบาร์มันดียังไงมันดีตอนมุดนะครับเวลามุดผ่านรถแคบๆเนี่ยเราไม่ต้องระวังมากเพราะส่วนใหญ่แล้วกระจกชอบไปฟาดรถคนอื่นเขานะครับไอ้ที่ระวังนี่ไม่ได้ระวังแฮนด์นะต้องระวังกระจกเพราะส่วนมากเขาจะทำกระจกให้ยื่นใช่ไหมเพื่อที่จะให้มุมมองด้านหลังมันดีแต่ว่า KLX 230เนี่ยกระจกแคบกว่าแฮนเดิลบาร์และที่สำคัญเขาไม่ได้เสียมุมมองที่ดีไปเลยนะครับตำแหน่งในการยกยืนของเขาเนี่ยมันทำให้เรายังมองด้านหลังได้อย่างชัดเจนครับตัวตุ๊กตาแฮนด์นะครับมีการเสริมในส่วนของยางกันสั่นมานะแต่ในเมื่อเขาเป็นรถแรงบิดส่วนมากแรงสั่นสะเทือนจะเยอะและยิ่งมีแฮนเดิลบาร์ที่มันยืดยาวออกจากตัวรถออกไปเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่เราจะสัมผัสได้บ้างถึงความสั่นสะเทือนเล็กน้อยที่เกิดขึ้นเวลาที่เราบิดคันเร่งซึ่งเป็นเรื่องปกติและก็ไม่ได้มากเกินไปนะเพราะว่าเขามีลูกยางซับไอ้ตรงตุ๊กตาตรงแผงคอไว้แล้วนะครับอีกส่วนสัมผัสหนึ่งของผู้ขับขี่นะครับก็คือ
KLX 230 SE เนี่ยเขาให้พักเท้ากับขาเบรกที่เป็นเหล็กล้วนมีฟันเกาะมาให้นะครับแต่ว่าเรื่องของความสั่นสะเทือนที่พักเท้าไม่มีนะไม่รู้สึกเลยต่อให้ใส่รองเท้าผ้าใบขี่ก็ไม่รู้สึกเลยว่ามันสั่นสะเทือนนะครับส่วนคันเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบต่อตรงนะคันเกียร์จับที่แกนเกียร์โดยตรงเลยนะครับแล้วก็แน่นอนวัสดุในการทำคันเบรกคันเกียร์เป็นเหล็กเหนียวครับชนนิดชนหน่อยล้มนิดล้มหน่อยงอได้เราดัดกลับได้ไม่ต้องรีบเสียตังค์ซื้อเปลี่ยนใหม่ความทนทานเป็นเรื่องที่คาวาซากิให้มาในเกือบจะทุกรุ่นสำหรับรถสายลุยครับยางที่ให้มานะครับก็ยังเป็นยางยี่ห้อ IRC นะครับยางหน้านะครับ275 21นะครับส่วนยางหลังเนี่ย4.10 18นะครับเป็นยางแบบใช้ยางในนะแล้วก็รุ่นลายดอกเนี่ยเขาจะเป็นแบบยางแบบกึ่งแบบ50-50ก็คือสามารถที่จะวิ่งบนถนนดำได้โดยที่มันไม่เด้งไม่หอนยึดเกาะดีเอียงเข้าโค้งได้แบบเหมือนรถบ้านเลยแหละแต่ถ้าเราต้องออกไปขี่ในทางดินนะครับเขาก็จะมีช่องว่างช่องห่างของรอยดอกยางเนี่ยเอาไว้ให้ยึดเกาะได้ดีในระดับที่ผมเอาไปขี่ตอนเปิดตัวที่ภูทับเบิกสภาพฝนตกช่ำๆยำกันเละๆมันรอดเฉยอย่าดูถูกนะครับยางเดิมเนี่ยมันไปได้หมดจริงๆนะถ้านั่งขับขี่นะครับก็จะเป็นดีไซน์ที่เบาะสูงแฮนด์ต่ำนิดนึงนะครับขี่บนทางดำนะครับก็อาจจะมีช่วงความกว้างของเบาะที่ไม่มากนักแต่ว่าการทรงตัวของรถอย่างที่บอกว่าเขาเป็น230ที่มีระยะฐานล้อที่ยาวที่สุดฉะนั้นเขาทรงตัวได้นิ่งมากๆนะอันนี้ก็อาจจะไม่ตรงจุดประสงค์เท่าไหร่นะครับสำหรับการขับขี่ทางไกลขี่นานๆแต่มันจะกลายเป็นคุณสมบัติที่เด่นมากเมื่อเขาถูกนำไปใช้ในการขับขี่ที่ต้องการการควบคุมที่คล่องตัวสูงอย่างเช่นการขับขี่ออฟโรดขี่ท่องเที่ยวในเส้นทางธรรมชาตินะครับการขยับปรับตัวลุกนั่งยืนหน้ายืนหลังมันทำได้ง่ายทำได้หมดมันทำให้เรารู้สึกว่ารถเนี่ยมันอยู่ภายใต้การควบคุมของเราได้ดีมากๆจากสรีระที่แคบบางของเขาที่ผมพูดให้ฟังตั้งแต่ต้นนั่นเองนะครับส่วนเรื่องสมรรถนะการลุยนะครับเรื่องของท่านั่งเรื่องของตำแหน่งควบคุมรวมไปถึงการสะเทือนด้วยนะผมก็ยังเฟิร์มว่าเนี่ยลำพังแค่โชคเดิมๆเนี่ยเราขี่ใช้งานประจำวันได้ขี่เที่ยวด้วยหรือบางทีคันไม้คันมืออยากจะไปลงแข่งกับเขาหายางมาคู่นึงถอดกระจกออกถอดบาร์ท้ายออกลงแข่งกับเขาได้สนุกขำๆรอดแน่นอนผมมั่นใจนะครับเพราะเดิมๆมันเซตมาให้มันมีคุณสมบัติของการลุยที่ไม่ได้กินแรงคนขี่อยู่แล้วนะครับแค่เรียนรู้เข้าใจในช่วงกำลังของเขาเท่านั้นเขาจะเป็นรถคันหนึ่งที่สนุกได้ครบทุกรสชาติจริงๆและยิ่งมีการปรับราคาลงในตอนนี้นะครับคิดดูว่าส่วนต่างเท่าไหร่ที่เหลือเอาไปจัดอะไรแล้วแต่เลยจะแต่งรถจะหาอุปกรณ์ป้องกันคนมันทำให้ความน่าสนใจกลับมาโฟกัสที่ซีรีส์ของ230เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งผมเองมีประสบการณ์กับเขามาอย่างต่อเนื่องหลายปีและผมก็ยังยืนยันว่ามันยังเป็นรถในสไตล์ Dual Purpose ที่น่าสนใจที่สุดสำหรับคนไทยส่วนใหญ่และเท่าที่ผมเคยยกมาผมพบว่า KLX 230ต่อให้ตัวเลขน้ำหนักเท่าคนอื่นแต่เขาเป็นรถที่เราสามารถที่จะยกที่จะกู้ได้ง่ายกว่ารุ่นอื่นอยู่ดีครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือความรู้สึกหลังจากที่ได้สัมผัสกันแบบจริงๆจังๆในเวอร์ชั่นของการทดลองขับขี่ในสไตล์ของ KSL Riding Skill นะครับแล้วก็ใครที่ติดตามกันมานานก็คงจะทราบกันดีว่าผมกับ KLX 230เนี่ยมีสตอรี่ร่วมกันมามากมายต้องการข้อมูลรายละเอียดใดสามารถที่จะทักทายสอบถามกันเข้ามาได้ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับและสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท Kawasaki Motor Enterprise ประเทศไทยจำกัดนะครับที่ให้โอกาส KSL Riding Skill นะครับได้มาแนะนำ KLX 230 SE ให้ทุกท่านได้รู้จักกันแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับนอกจากราคาที่ลดลงไปเหลือ 129,900 แล้วเนี่ยมีสิทธิ์ซื้อแหลกหลังจากราคาเต็ม 4,300 บาทคุณซื้อได้เลยในราคา 990 บาทตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2565 เป็นต้นไปสนใจเข้าไปดูตัวจริงได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Kawasaki ทั่วประเทศนะครับหรือเซิร์ชค้นหาในโซเชียลก็เจอกันได้ง่ายๆกับการทำตลาดของ Kawasaki ที่มั่นใจว่าจะยังอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานครับถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับแล้วพบกันใหม่กับวิดีโอหน้าของเรา KSL Riding Skill วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ